แล้วก็ท่อนล่างนี้เอาไว้เกาะสนามกีฬามวยทะเลมวยน้ำนะครับมวยน้ำครับผู้เปิดสนามของเราตอนนี้ก็นะครับตอนนี้นักมวยของเราครับคิดถึงแต่ส่วนใหญ่จะคิดถึงแต่เมียรักนะครับส่วนใหญ่ครับโอ้ครับตอนนี้รู้สึกว่ามีอะไรของดีๆคัดออกมาใช้ให้หมดนะครับเอาครับตอนนี้มีของอะไรที่อันนี้ทนดื่มกับทิ้งแดงแรงพอๆกันนะครับหลังจากนักมวยของเราได้ไหว้ครูเสร็จนะครับก็จะให้พี่เลี้ยงทั้ง3ท่านนะครับรบกวนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เดินพบกันนะครับแต่เราจิจบท่านผู้ชมเราดูแพด้วยนะครับเพราะว่าแพรับน้ำหนักครั้งเดียวตัวมันจมเราเชียร์อยู่ด้านบนก็ได้นะครับเชียร์นักมวยของตัวเองอยู่ข้างบนก็ได้เพราะเรากลัวที่จะสู้กับคู่ต่อสู้นะครับจะมีกลยุทธ์เด็ดมาอย่างไงนะครับตอนนี้มีอะไรดีๆก็ใส่เข้าไปนะครับเต็มเหนียวเลยทีเดียวนะครับนักมวยของเราเป็นคู่รักคู่แค้นนะครับระหว่างหมู่3นะครับกับหมู่7ในโซนครับคณะกรรมการของเรานี่จะเป็นจะให้เสียงนกหวีดนะครับนักกีฬาแล้วก็พอครับนั่นคือเป่ายาวนะครับแต่ถ้าจะให้ชกนั่นก็คือเป่าสั้นครั้งเดียวแล้วครับปั๊บเดียวแล้วก็ชกเลยนะครับนักกีฬาทั้งสองท่านจงเข้าใจตรงนี้นะครับเอามานะครับนักมวยของเราพี่เลี้ยงว่าไงพี่เลี้ยงช่วยได้ไหมท่านหนึ่งชอบนะพี่เลี้ยงไม่กระไดเพราะแม่งคือแม่ตีว่าท่านหนึ่งชอบอะไรเป็นฝ่ายที่ตกน้ำไปก่อนนะครับกีตาร์เกิดจะเริ่มทำขึ้นสู่สนามนะครับส่งตัวนักกีฬาขึ้นสู่สนามครับมีคนกว้างนนจะจ้องเข้าไปนะครับจะจ้องขยับเข้าไปพี่เลี้ยงนำนักกีฬาขยับเข้าไปเมื่ออยู่ที่รอสัญญาณนกหวีดจากคณะกรรมการโอเคครับสัญญาณนกหวีดว่ายังไงครับสัญญาณนกหวีดว่าปล่อยให้ชกกันได้นะครับดิวครับดิวคนบ้างนู่นออกไปครับไปนั่งว่าแล้วก็นำขึ้นสู่เวทีการแข่งขันของเราเลยนะครับการแข่งเดือนนะครับที่แจ้งไปนะครับก็หมู่1กับหมู่12นะครับผีพายของเราทั้งสองหมู่นะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับเพราะว่าหลังจากมวยคู่นี้แล้วเราก็จะได้มีการแข่งเรือพายเรือหาปลาครับสัญญาณนกหวีดของกรรมการนะครับ
ของกรรมการก็ให้นักกีฬาเตรียมพร้อมนะครับ ขึ้นสู่สนามนะครับครับนักมวยของเราก็ขึ้นสู่สนามแล้วนะครับกรรมการของเราก็ช่วยประคองนะครับขยับมานะครับขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับมาเรื่อยๆเรื่องเป็นเพื่อนไม่สำคัญนะครับวันนี้มันต้องชกกันอย่างแน่นอนยังไงก็เป็นกันละวันนี้ใครดีใครอยู่ใครไม่ดีก็ตกก่อนละนะครับสัญญาณนกหวีดก็นักมวยยังไม่ถึงที่นะครับขยับเข้าไปให้ถึงจุดนะครับให้ถึงจุดขยับเข้าไปนะครับขยับเข้าไปครับคณะกรรมการของเราว่าอย่างไรครับให้สัญญาณกันต่อสู้หรือยังครับนักมวยทั้งสองรับสัญญาณนะชกตอนนี้ยังจะจ้องนะครับมองซ้ายมองขวาใครจะเป็นคนที่ทำแต้มก่อนซ้ายขวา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 โอ้เสียจังหวะครับโอเคครับเป็นจังหวะโอเคครับโอเคครับครับเสร็จไปแล้วนักมวยของเรานะครับตอนต่อยนี่ไม่ร่วงครับจะมาร่วงตอนที่ตั้งตัวนี่แหละโอเคครับขอแจ้งให้พิพายเรือหาปลาของเรานะครับทั้งสองหมู่นะครับหมู่หนึ่งและหมู่